การอยู่คนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะจนรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่เฉยๆอยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะออกเดินทางไปเรื่อยๆโดยไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้นเผื่อบางครั้งมันก็อาจจะลืมอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากจำก็ได้เช้าวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจอยากออกไปใช้ชีวิตอิสระขับรถไปเรื่อยๆอยากแวะตรงไหนก็แวะอยากจอดตรงไหนก็จอดโดยไม่ต้องมีแผนอะไรมากมายและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของผมในวันนี้ผมเลือกที่จะไปจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเองแต่ถ้าว่าเกิดจังหวัดสระบุรีแต่ก็ไปโตที่จังหวัดอื่นมันจึงทำให้ผมไม่คุ้นทางกับจังหวัดสระบุรีสักเท่าไหร่ในหัวก็คือคิดว่าเมื่อเข้าสู่จังหวัดสระบุรีแล้วค่อยหารีวิวสถานที่สวยๆไปแวะดื่มด่ำธรรมชาติครับในใจลึกๆการเดินทางของผมในวันนี้เพียงแค่ผมอยากทำอะไรสักอย่างเพื่ออยากจะลืมใครบางคนก็แค่นั้นเองครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ไม้ BKK Big Bike กับผมวันนี้อยู่กับผมใน EP Episode Vlog Trip นะครับผมกำลังจะเดินทางไปจังหวัดสระบุรีแต่แผนนี่เหมือนเดิมครับก็คือไปที่สระบุรีก่อนครับไปตรงไหนจอดตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนนี้รู้สึกว่าจะสายหน่อยครับ ดูสภาพจราจรตอนเช้าย่านวงสว่างครับสภาพก็ประมาณนี้หนาแน่นแต่ยังเคลื่อนตัวได้ดี รายงานสภาพจราจรครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเข้าสระบุรีครับวันนี้ขี่ X Max ออกมานะน่าจะทำเวลาได้ดีมากกว่า Yamaha Aerox อาจจะยืนพื้นได้ที่130กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับกับรายการใหม่ของผมนะ Vlog Trip ครับเป็นรายการที่จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวตามชานเมืองครับวันเดย์ทริปเวลาสั้นๆก็ไปได้ครับคือตอนนี้มีความรู้สึกว่ารักความสงบมากยิ่งขึ้นครับอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวครับตอนนี้บางทีนะความโสดเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะครับก็อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นครับเหงากันไปกับชายโฉดนี่ดูอยากติดกล่องเหมือนพี่เขาจังเลยอ่ะเท่จังเลยอ่ะครับด้วยความที่ผมเป็นคนที่ติดกาแฟมากก็จะต้องดื่มกาแฟทุกวันครับตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรรองท้องก่อนที่จะดื่มกาแฟไม่งั้นนะวันนั้นทั้งวันอาจจะเป็นวันที่แย่สำหรับผมเลยล่ะแต่พอได้ดื่มกาแฟไปแล้วเนี่ยมันก็ช่วยให้ผมมีความสดชื่นขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้ผมนั่งดูรีวิวแล้วก็เปิด GPS ปักหมุด
เพื่อจะเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับจากระยะทางที่ผมแวะพักรถตอนนี้ไปสู่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1 ชั่วโมงกับอีก20 นาทีครับเมื่อพักรถเติมน้ำมันดื่มกาแฟเรียบร้อยผมก็ออกเดินทางต่อเพื่อไปยังอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามเมื่อนั่งดูรีวิวแล้วก็ตัดสินใจปักหมุดเพื่อเดินทางไปยังที่นั่นครับสงสัยจะโดน GPS เล่นแล้วขี่ไปขี่มาโผล่ทางนี้เฉยดูดิดูถนนเนี่ย โอ้ยดูสิรางรถไฟครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเดินทางโดยที่เราไม่รู้จักเส้นทางเนี่ยมันก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างครับแต่อุปสรรคนั้นผมคิดว่ามันคือสีสันมันคือประสบการณ์และผมคิดว่าประสบการณ์นั้นมันหาไม่ได้ครับถ้าเราไม่ออกมาเดินทางแบบนี้ระหว่างเส้นทางการเดินทางไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าไร่ข้าวโพดมองไปสุดลูกหูลูกตาก็มีภูเขาสลับซับซ้อนกันไปมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆกับการที่ผมตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางออกมาในวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันที่เศร้าวันที่ผิดหวังสำหรับผมอย่างน้อยการที่ผมได้ออกมาเดินทางแบบนี้มันก็ทำให้ผมลืมเรื่องราวบางอย่างได้จริงๆครับสวยมากการที่ได้ออกมาชานเมืองแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าธรรมชาติมันช่วยให้ผมเข้มแข็งขึ้นมากกว่าการที่อยู่บ้านเฉยๆมันทำให้ผมลืมเรื่องราวในอดีตลืมเรื่องราวร้ายๆและมันทำให้ผมโฟกัสกับปัจจุบันมากกว่านี่แหละครับผมคิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้เพอร์เฟกต์เสมอไปหรอกมันก็คงจะมีความทุกข์บ้างความสุขบ้างเสียใจผิดหวังผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับซึ่งตอนนี้ผมก็คิดได้แล้วว่าผมควรโฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็ทำทุกๆวันให้ดีที่สุดไม่ต้องจมปักกับอดีตและถ้าหากมีใครมาถามผมในตอนนี้ว่าผมอยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนไหมผมจะตอบไปทันทีเลยว่าตอนนี้ผมมีความสุขมากกับการที่ผมได้อยู่คนเดียวอยากทำอะไรก็ทำอยากเที่ยวก็เที่ยวและผมรู้สึกกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนมันทำให้ความคิดของผมเปลี่ยนไปคือตอนนี้ผมหมดศรัทธากับความรักกลัวที่จะมีความรักกลัวที่จะเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าประสบการณ์พวกนี้มันทำให้ผมจำฝังใจและกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนและเรื่องราวของผมในวันนี้มันเป็นคติเตือนใจผมตลอดเลยว่าอยู่คนเดียวดีกว่าที่เราจะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกมีอาหารไหมครับอาหารไม่ได้ทำค่ะอ๋อครับน้ำนะอ๋อเอามาม่าก็ได้ครับงั้นนะจะเอารถอะไรทีนี้ถ้าทำอาหารมันต้องต่อออกไปอีกอ๋อแต่อนาคตก็น่าจะมีไหมครับจะมีค่ะจะมีอันนั้นก็เพิ่งต่อไปด้วยงบด้วยอะไรมันครับจำกัดผมว่าวิวสวยมากเลยครับตรงนี้ใช่แล้วหน้าหนาวมันจะสวยกว่านี้อ๋อส่วนใหญ่คนมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เมื่อวานมาเยอะเลยอ๋อครับถ้าต่อออกอีกล็อกนึงประมาณ40,000ก็อยู่ตัวละต้องทำให้เสร็จก่อนครับตุลาพฤศจิกาทำไมอ่ะอ๋อช่วงปลายปีใช่ไหมครับใช่หน้าหนาวแล้วก็ปลูกทานตะวันครับไว้เรียกแขกอ๋อครับดูเหมือนผมจะเริ่มหิวข้าวแล้ว
ผมจึงมาแวะร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กต้องบอกว่าวิวที่นี่สวยมากแต่คุณพี่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ทำอาหารแต่พอจะมีมาม่าอยู่มื้อเที่ยงของวันนี้ก็เห็นจะเป็นมาม่านี่แหละครับที่จะช่วยให้ผมคลายหิวได้บ้างตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของอำเภอวังม่วงครับก็ถ้าขับไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กครับเป็นเขตติดต่อกันนะตอนนี้ผมแวะนั่งดื่มเครื่องดื่มให้ชื่นใจครับตรงคาเฟ่เล็กๆนะครับร้านกาแฟถ้าใครขึ้นมาตรงอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเนี่ยครับอยู่ซ้ายมือเลยนะเป็นร้านแรกเลยนะครับถ้าขี่มาเนี่ยร้านจะชื่อว่าไผ่เคียงอ่างครับอยู่ซ้ายมือเลยครับถ้าใครมีโอกาสได้มาที่นี่ก็แวะมาครับนั่งดื่มกาแฟมีกาแฟสดมีเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีที่นั่งให้ชมวิวครับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กตรงนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ว่างหรือพี่ๆท่านใดขี่มอเตอร์ไซค์นะมาอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็เรียนเชิญได้เลยครับมาตรงนี้มีพื้นที่ให้พักรถครับพักรถพักกายนะวิวโคตรดีครับวิวหลักล้านเนี่ยนะถ้ามองไปตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับข้างหลังก็จะเป็นภูเขาครับขี่รถจากกรุงเทพมาประมาณ3 ชั่วโมงได้2-3 ชั่วโมงได้ครับก็พอดีนะไม่ใกล้ไม่ไกลครับสำหรับผมนะ I know what you're thinking and I'm thinking it too. Maybe we should both just let it go. You know my anxiety, I'm trying to be what you want and I get so overwhelmed. Every time I climb up your walls, grab my hand and you let me fall. I'm still standing here through it all, but you know I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. I guess I should know better. Can't trust you. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. No respect, broke up with me in a text. You'll do anything to prove you're on your own. Picking fights, stubborn even when I'm right. And you know you will never let it show. Every time I climb up your walls, grab my hand and you let me fall. อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กตั้งอยู่ในตำบลคำพานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีภูเขาโอบล้อมรอบวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมแนะนำเลยครับอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ180 กิโลเมตรใช้ระยะเวลาการเดินทาง2 ชั่วโมงมีคาเฟ่มีร้านกาแฟให้เราได้นั่งชิลได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้นั่งมองภูเขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เป็นสถานที่ที่เราสามารถเดินทางแบบวันเดย์ทริปได้หลังจากที่ผมนั่งที่ร้านกาแฟอยู่สักพักผมก็เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพแต่ก็ต้องมาสะดุดกับสถานที่หนึ่งซึ่งสถานที่นั้นเป็นวัดพระพุทธบาทลักษณะอุโบสถตั้งอยู่บนภูเขาที่สวยงามผมนั่งคิดอยู่นานว่าผมจะขึ้นไปดีไหมเพราะตอนนี้ก็เวลา5 โมงเย็นแล้ว
คิดไปคิดมาไหนๆเราก็ใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตอิสระนี้ให้เต็มที่ไปเลยผมจึงเดินทางเข้าสู่วัดเพื่อที่จะเดินขึ้นยอดเขาและไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามระหว่างการเดินทางขึ้นบันไดซึ่งบันไดมีหลายขั้นมากๆมันทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยผมก็คิดอยู่ในใจว่าไม่ไหวแล้วอยากจะกลับแต่อีกใจก็คิดขึ้นมาว่าอยากจะชนะใจตัวเองผมจึงเดินขึ้นบันไดต่อไปและในที่สุดผมก็ได้ขึ้นมาสู่ยอดเขาจนได้ซึ่งถ้าหากผมไม่ได้ขึ้นมาผมก็จะไม่ได้เห็นวิวนี้แน่นอนวิวด้านหน้าเป็นวิวที่สวยงามมากมองไปรอบๆก็มีเจ้าลิงมากมายซึ่งเป็นลิงที่ดูไม่สนเลยด้านบนนี้ก็มีผมอยู่เพียงลำพังอยู่กับฝูงลิงที่มากมายข้างบนนี้สวยงามอากาศบริสุทธิ์ถ้าผมไม่เดินทางขึ้นมาผมก็จะไม่ได้เห็นวิวนี้แน่นอนมันให้อารมณ์ที่รู้สึกสงบร่มเย็นและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เวลามันหมุนไวและผมก็ต้องกลับมาดำเนินชีวิตต่อไปและการเดินทางของผมในวันนี้จะอยู่ในใจของผมตลอดไปสักวันผมจะกลับมาอีกครั้งในวันที่ผมเข้มแข็งกว่านี้